สวัสดีค่ะวันนี้จะมาถักเสื้อของจีซูกันนะคะโดยเราจะถักดิสตัวนี้นะคะเราเคยถักเสื้อกันหนาวสีรุ้งไปแล้วนะคะค่ะไปติดตามกันเลยนะคะเราจะใช้ไหมสีชมพูแล้วก็สีฟ้าเขียวเหลืองแดงนะคะเข็มเบอร์4หรือเบอร์3ก็ได้ค่ะแล้วแต่ขนาดไหมที่เราใช้นะคะเริ่มแรกเลยเราจะทำปลายไหมให้เป็นปมค่ะเราจะถักโซ่ให้ได้ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะคืออกเรา32ใช่ไหมคะแล้วก็แบ่งครึ่งหนึ่งถักให้ได้ครึ่งหน้านะคะเราจะถักชุดให้กว้างกว่าตัวสักประมาณ 2-3 นิ้วนะคะเราจะถักเป็น2แผ่นนะคะคือแผ่นหน้ากับแผ่นหลังเนาะโดยเราทำแผ่นหน้าประมาณ20นิ้วนะคะแล้วแต่สัดส่วนของแต่ละคนด้วยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x ค่ะลงในหลักที่2แล้วก็ถัก x นะคะไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะอันนี้จะเป็นชายกระโปรงนะคะเมื่อถักมาจนจบแถวแล้วนะคะเราจะถักโซ่3หลักขึ้นไปนะคะแล้วเราก็จะถักโซ่5หลักค่ะหลังจากนั้นนะคะพลิกชิ้นงานถัก F ลงในหลักที่5นะคะก็จะได้เป็นช่องอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่5หลักเหมือนเดิมค่ะแล้วถัก F ลงในหลักที่5ก็จะถักแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะโซ่5 F ในหลักที่5ค่ะเมื่อถักจนมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถัก F ลงในหลักสุดท้ายค่ะและถักโซ่6หลักนะคะเมื่อถักได้6หลักแล้วนะคะเราก็จะถัก F ลงในโซ่3ค่ะถ้าเราแทงทะลุโซ่หลักที่3นะคะก็จะออกมาสวยงามกว่านี้นะคะมันจะเป็นตาข่ายตารางเนาะหลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่5ค่ะแล้วก็ถัก F ลงในโซ่หลักที่3นะคะแล้วก็ถักแบบเดิมค่ะไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยเนาะที่ใช้ไหมพรมเส้นเล็กแบบนี้นะคะถักประมาณ9แถว10แถวก็ได้นะคะแล้วแต่ความยาวที่เราต้องการค่ะส่วนคนที่ใช้ไหมพรมสีไพรนะคะก็ถักประมาณ8แถวก็พอค่ะเมื่อเรามาถึงหลักสุดท้ายแล้วเนาะเราจะทำช่องเล็กนะคะถักโซ่3ค่ะและถัก F ลงในโซ่หลักที่3นะคะหลังจากนั้นเราจะถักโซ่8หลักค่ะถักโซ่3เป็นหลักตัว F นะคะและถักโซ่5หลักค่ะพลิกชิ้นงานนะคะถัก F ลงบนโซ่หลักที่3ในช่องโซ่5หลักนะคะในช่องใหญ่เลยเนาะเราก็จะถักโซ่5หลักค่ะแล้วก็ถัก F ลงในโซ่หลักที่3นะคะเราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะแล้วก็ได้ความยาวตามที่เราต้องการค่ะเมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเราจะถักโซ่5หลักค่ะแล้วก็แทงเข็มลงในหลักที่3นะคะในโซ่หลักที่3แบบนี้เลยนะคะตัวชิ้นงานของเราจะได้ออกมาสวยงามเนาะถักโซ่5แล้วถัก F ลงบนโซ่หลักที่3นะคะแล้วเราก็จะถักโซ่3ค่ะถัก F ลงบนโซ่หลักที่3นะคะก็คือตรงตัวหลักโซ่3ขึ้นมาเนาะหลังจากนั้นเมื่อเราได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะเปลี่ยนสีไหมค่ะเป็นไหมสีฟ้านะคะ
ทำปลายไหมให้เป็นปมค่ะแล้วก็มาเชื่อมต่อกับตรงที่เราถักตัว F นี้นะคะโดยเราจะใช้ตัวสีฟ้านะคะมารวบ2หลักนี้นะคะแล้วถักโซ่ขึ้นไป8หลักนะคะเราจะมัดตรงปลายไหมนี้ก่อนนะคะมัดปลายไหมแล้วก็ตัดไหมสีชมพูนะคะค่ะเมื่อได้แล้วนะคะเราก็จะมาถักโซ่เมื่อกี้เราถักโซ่3ไปแล้วเราก็จะถักโซ่5หลักค่ะพิชิตงานนะคะแล้วก็ถัก F ลงบนโซ่หลักที่3นะคะในช่อง5โซ่5หลักนะคะแล้วถักโซ่3ค่ะถักโซ่5หลักนะคะถัก F ลงในโซ่หลักที่3นะคะเราก็จะถักแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเลยเนาะแล้วก็สลับสีแบบนี้ไปนะคะถักให้ได้ตามจำนวนแถวที่เราต้องการเลยนะคะเราก็จะถักไปจนถึงสีแดงนะคะสีแดงเราจะถักประมาณ4แถวก็พอนะคะค่ะเนี่ยค่ะเราก็ถักมาได้ประมาณนี้นะคะสีแดงของเราไม่มีนะคะเราก็จะใช้สีส้มแทนเนาะอาจจะสีแดงอาจจะถักแค่2แถวหรือ4แถวก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบเลยค่ะเราก็จะมาแบ่งตรงกึ่งกลางนะคะแล้วก็ถักเว้นเป็นช่วงคอไว้นะคะแล้วเราก็จะถักตัวสายเสื้อขึ้นไปเนาะค่ะแล้วก็จะใช้ไหมพรมสีเดียวกันกับตัวแถวสุดท้ายของเรานะคะก็ถ้าเพื่อนๆมีสีแดงก็ใช้สีแดงเพราะว่าของไหมนะคะไม่มีสีแดงแล้วก็เลยใช้สีส้มแทนเนาะค่ะเราก็มาเริ่มกันที่หลักแรกเลยนะคะที่เป็นโซ่6หลักนี้นะคะเราก็จะแทงในโซ่หลักที่3นะคะแล้วก็ควักปลายไหมขึ้นมาค่ะถักโซ่ประมาณ5หลักนะคะแล้วเราก็จะไปเลื่อนห่วงค่ะตรงหลักโซ่3นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่5หลักเหมือนเดิมค่ะแล้วไปเลื่อนห่วงตรงโซ่หลักที่3นะคะถักโซ่5หลักนะคะถักโซ่8หลักเนาะแล้วก็ถักเราจะเริ่มแถวใหม่แล้วนะคะคือถัก F ลงในโซ่หลักที่3นะคะถักโซ่5หลักค่ะและถัก F ลงในหลักถัดไปค่ะเราก็จะถักแบบนี้ไปจนถึงตรงที่เรามาร์กไว้นะคะก็รวมกันแล้วประมาณ6หลักนะคะมี6ช่องเนาะ
ค่ะเมื่อมาถึงตรงหลักที่เรามาร์กไว้นะคะเราก็จะถัก F ลงไปนะคะถักโซ่5หลักนะคะแล้วก็ถัก F ลงตรงหลักที่เรามาร์กไว้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่6หลักค่ะแล้วก็ถักแบบเดิมไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถวเลยเนาะเมื่อเราขึ้นแถวใหม่นะคะเราจะถักโซ่3หลักนะคะแล้วเลื่อนห่วงตรงโซ่หลักที่3ค่ะอันนี้เราจะลดหลักลดช่องนะคะหรือใครจะไม่เลื่อนห่วงแบบนี้ก็ได้ค่ะคือถักโซ่8หลักแล้วก็ไปเลื่อนไปถัก F ลงในช่องที่2เลยได้นะคะค่ะเมื่อเลื่อนห่วงเสร็จแล้วนะคะเราก็จะถักโซ่8หลักค่ะจาก6ช่องนะคะเราก็จะลดเหลือ5ช่องเหลือ4ช่องแล้วก็เหลือ3ช่องหลังจากนั้นเราจะถักคงที่ตลอดไปเลยค่ะคือ3ช่องไปเรื่อยๆนะคะค่ะเมื่อเราถักมาถึงตรงหลักสุดท้ายแล้วนะคะคือนับตั้งแต่ที่เราถักขึ้นมานะคะที่เรามาร์กไว้นะคะก็ประมาณ13หลักเนาะ13แถวนะคะเราก็จะถักโซ่1แล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะแล้วก็ไปถักอีก1แผ่นแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาประกบตัวเสื้อกันค่ะค่ะแล้วก็จะเอาด้านในไว้ด้านหน้าไว้ข้างในนะคะแล้วก็เลื่อนห่วงค่ะเดี๋ยวเราจะแทงมาจากอีกฝั่งนะคะดึงไหมมาจากอีกฝั่งเนาะแทงเข็มลงในอีกฝั่งนะคะแล้วก็ควักไหมจากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้นะคะถักโซ่1ค่ะหรือเลื่อนห่วงนะคะถักโซ่1เนาะแล้วก็ถัก x ลงในโซ่5หลักนี้นะคะเราจะถักอยู่ 3x ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะถัก x ลงบนหลัก f นะคะเราจะแทงทะลุผ่านทั้ง2 f นี้เลยนะคะคือ f หน้ากับ f หลังนะคะพร้อมกับการเก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะค่ะก็ถักอย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะถัก 3f แล้วก็ f ตรงหลักถัก 3x เนาะแล้วก็ถัก x ลงตรงหลัก f นะคะตรงนี้เราจะถัก 2x แล้วก็ 3x ก็พอแล้วนะคะถักโซ่1นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะถักตัวขอบเสื้อกันนะคะเราจะถักทั้งขอบเสื้อแขนเสื้อคอเสื้อคือถักโซ่1แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะไปหาด้านที่ถูกนะคะแล้วถัก x ลงบนหลักโซ่ค่ะลงในแต่ละช่องเลยนะคะ
เราก็จะถัก 3x ถึง 4x นะคะถักเฉพาะลงบนหลักลงในช่องเท่านั้นนะคะส่วนบนขอบๆนะคะเราจะไม่ถักเนาะค่ะเมื่อเราถักขอบตัวเสื้อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาถักข้างๆตัวเสื้อกันนะคะโดยเราทำปลายไหมให้เป็นโปมค่ะและถักรวบกัน2แผ่นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักโซ่3หลักค่ะแล้วไปเลื่อนห่วงตรงแถวถัดไปนะคะถักโซ่1ค่ะแล้วกลับมาเลื่อนห่วงในอีกแผ่นหนึ่งนะคะแผ่นที่เรายังไม่ได้เลื่อนห่วงเนาะในช่องเดียวกันในแถวเดียวกันนะคะหลังจากนั้นถักโซ่3หลักค่ะเลื่อนห่วงในแผ่นที่เราเพิ่งเลื่อนห่วงไปก็ได้นะคะหรือว่าจะไปเลื่อนห่วงตรงอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ค่ะถักโซ่1ค่ะแล้วก็กลับมาเลื่อนห่วงในแผ่นที่เราจับไว้นะคะถักโซ่3ค่ะโซ่3แล้วก็เลื่อนห่วงโซ่1แล้วก็เลื่อนห่วงแล้วก็โซ่3แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนจบสีของมันนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนสีค่ะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะค่ะเมื่อมาถึงตรงสีฟ้านะคะเราก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้ามาเลื่อนห่วงแทนนะคะโดยเราจะทำปลายไหมให้เป็นโปมแล้วไปเลื่อนห่วงตรงหลักสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นสีฟ้านะคะควักไหมควักปมไหมขึ้นมานะคะลอดผ่าน1หัวมุมเข็มเนาะแล้วถักโซ่3ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะมัดปลายไหมเนี่ยค่ะเข้าด้วยกันนะคะกันหลุดเนาะหลังจากนั้นเราก็จะตัดปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะไปเลื่อนห่วงตรงถักสีฟ้านะคะไปเลื่อนห่วงตรงหลักถัดไปเลยแถวถัดไปเลยนะคะพร้อมกับเก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะถักโซ่1ค่ะแล้วก็ไปเลื่อนห่วงตรงอีกฝั่งหนึ่งนะคะถักโซ่3นะคะแล้วไปเลื่อนห่วงตรงแถวข้างบนค่ะหลังจากนั้นถักโซ่1ค่ะไปเลื่อนห่วงอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็จะเลื่อนห่วงไปมาแบบนี้นะคะแล้วก็สลับสีตามแต่ละแถวด้วยค่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสีส้มเราก็หมดเนาะเราก็เลยต้องใส่สีเหลืองขึ้นไปแทนนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็ได้เสื้อผ้าแบบจีโซกันแล้วนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะขอบคุณค่ะ